ตำลึงรักษาสิววิธีที่1ใช้ใบตำลึงสดคั้นเอาแต่น้ำชุบสำลีแปะบนหัวสิวสักครู่ประมาณ 5-10 นาทีล้างออกด้วยน้ำอุ่นทำบ่อยๆสิวอักเสบจะหายได้และไม่มีรอยแผลจากหัวสิวด้วยวิธีที่2ใช้ใบตำลึงประมาณ1กำมือน้ำสะอาด 2-3 ช้อนโต๊ะปั่นข้าวด้วยกันจนเป็นครีมนำข้าวสารถ้าเป็นข้าวกล้องได้ก็ดี 2 ช้อนชาไปแช่น้ำจนนิ่งนำไปบดให้ละเอียดแล้วผสมกับครีมตำลึงนำไปพอกหน้าทิ้งไว้จนแห้งจึงล้างออกจะช่วยกำจัดพิษบนใบหน้าแก้สิวทำให้ผิวหน้าชุ่มชื่นหรือหากไม่สะดวกในการเตรียมข้าวสารจะใช้ครีมตำลึงอย่างเดียวก็ได้